อนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิตอนนี้เวลาประมาณ5 ทุ่ม 305 ทุ่ม 40แล้วซึ่งตอนนี้คือแถวยาวมากอยู่ตรงนู้นตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องกันมาแล้วนะคะสนใจหน่อยเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ไต้หวันนะคะบ๊ายบายคนหัวลุกอีกแล้วค่ะมาถึงปุ๊บ มีคนลืมพาสปอร์ตไว้บนเครื่องนะคะ มาดูว่าเจอไหมนะคะ เจอไหมสรุปก็นั่นแหละเป็นการเปิดการว่ามาถึงที่เถาหยวนแล้วเรียบร้อยด้วยการลืมพาสปอร์ตนะคะ ก็เดี๋ยวไปผ่านตม.กันดีกว่าตอนนี้เราก็อยู่อะไรนะรถไฟความเร็วสูงแล้วซึ่งนี่รถมาแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงทะเลสาบซันดูเล็กแล้วนะคะเย้แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นเรือ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งฝั่งที่ปกติอะ ฝั่งปกติเราจะไปฝั่งไม่ปกติกัน ตาเถาคือสวยมากแล้วตอนนี้อากาศก็เหมือนแบบว่ากำลังดีมากเหมือนอยู่ในห้องแอร์คือสวยมากก็เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนนะคะตอนนี้เรานั่งเรือข้ามฝั่งมาแล้วนะคะแล้วก็มาถึงวัดชื่อวัดอะไรสักอย่างนะคะซึ่งเรียกวัดภาษาต่างๆกันนี่ซึ่งก็คือนี่นะคะก็จะเป็นหินที่เหมือนแบบว่าสลักพระถังแบบชื่อพระถังจั่งไว้อะไรพวกนี้คือทุกคนนะคะเขาจะต่อแถวกันนู่นเพื่อที่จะว่าจะมาถ่ายรูปกับหินนะคะเพื่อแบบว่าแบบมาถึงแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเราไปไหมไม่เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้ก็พอนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิวข้างบนก็คือจะสวยมากคือไข่ต้มนะคะเหมือนเป็นไข่ต้มใบชาที่ใครมาที่วันนี้ก็คือต้องซื้อดูแถวลองดูแถวดูก็มีแถวเนอะเห็นไหมก็คือต้องต่อแถวก็คือลูกนึงก็จะ13ไต้หวันแล้ว2 ลูกก็25ลด1แล้วก็คือก็ไม่รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับที่วัดนะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องมาซื้อกินเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องซื้อกินค่ะเพราะเขาบอกอร่อยมากก็เดี๋ยวอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะบอกก็ไข่พะโล้ก็มีไข่พะโล้บวกไข่ทรงเครื่องอะเป็นเมืองเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากันตรงนู้นนะคะเห็นไหมมองไม่เห็นเหมือนกันนั่นแหละตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากันก็มาขึ้นกระเช้ากันแล้วนะคะสวยมากเรียนด้วยเราเดินมาถึงห้องเราแล้วนะคะเย้ดีงามอุ๊ยเห็นกระจกเลยไปดูวิวข้างนอกแล้วนะคะ โอ้ยคือดีมากอะคือแบบตอนนี้คือหมอกคือแบบไม่เห็นเลยอะแล้วตอนนี้ก็หนาวค่ะเมื่อกี้ดูประมาณ17 องศาแล้วนะคะเนี่ยเราจะตอนนี้เราออกมาจากที่พักเรากำลังจะไปหาอะไรกินอันนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วนั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านกินนะเดี๋ยวเราไปกินอะไรเดี๋ยวไปดูกันมีอาหาร
ารของเราก็มาแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ร้านชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อยู่ตรงข้ามโรงแรมเราซึ่งโรงแรมเราก็คือนี่อันนู้นนะคะทั้งหมด แล้วก็จะกินขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะคะ